สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มมาจับโปรแกรม Polygon Modeling ไม่ว่าจะเป็น Blender หรือว่าโปรแกรมอื่นๆที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับเรื่องของ Topology เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆโดย Topology เนี่ยมันจะมีความหมายง่ายๆนะครับก็คือการจัดเรียงนะครับของ Edge นะครับก็คือ Edge คือตัวนี้นะครับแล้วก็Vertex นะครับแล้วก็ Face นะครับเกิดเป็นgeometry ขึ้นมานะครับอย่างเช่น geometry ที่เป็นในรูปของทรงลูกบาศก์แบบนี้นะครับอันนี้คือความหมายของ topology ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงเรื่อง topology ที่ดีนะครับก่อนที่ผมจะตอบคำถามนี้ได้นะครับหรือว่าจะเอาคำถามเนี่ยไปถามคนอื่นนะครับเขาก็มักจะถามกลับมาเสมอว่าแล้วคุณน่ะจะเอาโมเดลตัวนี้ไปใช้งานกับอะไรนะครับอันนี้คือคำถามที่สำคัญที่มือใหม่ทุกคนนะครับต้องจำเอาไว้และต้องถามตัวเองเสมอว่าเวลาเราจะปั้นงานชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับเราจะเอาไปทำอะไรอย่างเช่นเราจะเอามาเรนเดอร์เป็นพอร์ตโฟลิโอสวยๆอย่างเดียวนะครับหรือว่าเราจะนำไปทำเป็นเกม Assets นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับอันนี้มันเป็นงานคาแรคเตอร์นะครับที่ต้องมีการ deform หรือว่ามีการบิดไปมาของข้อต่อรูปทรงต่างๆหรือสุดท้ายนะครับแม้กระทั่งนะครับงาน environment นะครับหรืองาน render scene ฉากใหญ่ๆที่โชว์พวกบรรยากาศนะครับของป่าไม้หรือว่าเมืองอะไรพวกนี้เนี่ยเราต้องทราบก่อนว่าสิ่งที่เราทำงานนะครับหรือเป็นspecialize ของเรานะครับที่เราอยากจะศึกษาเนี่ยเป็นในด้านไหนแล้วเราจึงจะสามารถนำความหมายของ topology ที่ดีนะครับมาใช้ได้นะครับ เมื่อเราทราบความหมายของ topology กันไปแล้วนะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง topology ในอุดมคตินั้นเป็นยังไงนะครับจำเอาไว้นะครับหลักการ2ข้อง่ายๆนะครับ1คือ age distribution นะครับหรือว่าการสร้างระยะห่างระหว่าง age ให้มีระยะที่เท่ากันให้ได้มากที่สุดนะครับอันดับที่2นะครับก็คือ age flow หมายความว่า age เนี่ยมันมีทิศทางไปในทิศทางยังไงแล้วเราสามารถเพิ่มลูปคัทตามที่เราต้องการได้ไหมอย่างเช่นผมอยากจะเพิ่มลูปคัทในแนวตั้งedge flow เพิ่มได้นะครับในแนวนอนก็เช่นเดียวกันแต่ในกรณีที่เราอยากจะเพิ่มนะครับให้มัน redirect นะครับไปทางด้านขวาแบบนี้นะครับเราก็ต้องมีการเปลี่ยนทิศทางของ edge flow ใหม่นะครับอย่างเช่นผมก็จะใช้นะครับ knife tools นะครับในการเปลี่ยนทิศทางเรามาดูนะครับเห็นไหมครับผมก็สามารถเพิ่มลูปคัทได้ตาม edge ที่มัน flow ไปตามนี้ได้อันนี้ก็คือพื้นฐานง่ายๆที่ต้องจำเอาไว้นะครับ ในงานประเภท Hard Surface นะครับเราสามารถทำงานบน Sub-D Workflow หรือว่า Direct Polygon Workflow ได้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับรูปทรงนะครับทั้ง2ตัวนี้ผมปิด Wireframe Mode ดูภายนอกนะครับแทบจะเหมือนกันเลยนะครับดูไกลๆเนี่ยอาจจะแยกความต่างไม่ออกนะครับเวลาผมเปิด Wireframe มาก็จะเห็นได้ชัดว่าด้านซ้ายนะครับเป็นงานที่ขึ้นบน Sub-D Workflow ที่มีการทำ Edge Distribution นะครับแล้วก็ Edge Flow นะครับให้ออกมาอยู่ในรูปแบบของอุดมคตินะครับหรือว่า Topology ที่ดีนะครับแต่ผมเองนะครับก็สามารถขึ้นวัตถุแบบด้านขวาได้นะครับใช้เป็น Direct Polygon นะครับเรามาดูนะครับความแตกต่างนะครับ
อันนี้ก็จะมี Triangle แค่524นะครับตัวนี้นะครับก่อนใส่ Subdivision นะครับมีอยู่1,816 Triangles นะครับอันเนี้ยคือความต่างนะครับที่ผมพูดไปเมื่อข้างต้นนะครับว่าเราต้องตอบคำถามของตัวเองให้ได้ก่อนงานของเราจะเอาไปใช้ทำอะไรอย่างเช่นผมใส่ Sub D ไปแล้วเนี่ย Triangles ขึ้นมาเป็น 29,000 นะครับจะเห็นได้ว่ามันต่างจากวัตถุทางด้านขวามากหลายเท่าแต่ผมบอกว่าผมอยากจะได้เป็นHigh Res Model เพื่อนำเอาไป Render นะครับทำพอร์ตโฟลิโอโดยไม่คิดว่าจะเอาไปใช้งานอย่างอื่นอีกผมสามารถใช้เป็นตัวรูปทรงนะครับด้านซ้ายได้เลยในทางกลับกันนะครับรูปทรงด้านขวานะครับผมบอกว่าผมอยากจะเอาไปใช้เป็น Game Access นะครับรูปทรงด้านขวาเนี่ยมีจำนวนนะครับ Triangles หรือว่า Polygon น้อยกว่ามันหมายความว่าเราสามารถเอาโยนเข้านะครับไปในเกม Engine นะครับแล้วเกม Engine เนี่ยก็จะทำงานได้ดีกว่านะครับวัตถุที่มี Triangle เยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับเราต้องรู้ว่าวัตถุของเรามันมีการ deform ไหมนะครับงานประเภท hard surface ปกติแล้วไม่มีการ deform นะครับฉะนั้นนะครับเราก็ต้องเลือกดูว่าเราอยากจะใช้ workflow ไหน workflow ทางด้านซ้ายนะครับเราต้องมาวางแผนเรื่อง edge distribution นะครับแล้วก็ edge flow แต่ถ้าเป็น workflow ด้านขวาเป็น direct polygon เนี่ยเราสามารถใช้ boolean ใช้เครื่องมือต่างๆได้อิสระมากกว่านะครับแล้วก็เปิดกว้างเรื่องนะครับจินตนาการได้ดีกว่านะครับเราก็เพียงแค่มาแก้ปัญหาเรื่อง shading นะครับโดยการใส่ modifier อย่างเช่นผมใส่ bevel นะครับแล้วก็ weighted normal ลงไปเพื่อให้นะครับ face เนี่ยมันมีการกระจาย normal ที่ดีขึ้นนะครับมันก็จะเวลา render ออกมาเนี่ยมันก็จะสวยนะครับโอเคพูดถึงเรื่อง deform นะครับเรามาดูนะครับเราต้องเลือกว่าtopology ที่ดีนะครับเวลาผมใส่นะครับsimple deform ไปนะครับหรือเป็น bend นะครับโอเคแล้วผมก็ลองนะครับวัตถุทางด้านซ้ายนะครับมี geometry มารองรับนะครับการบิดไปมาของรูปทรงนะครับมันก็จะสามารถบิดได้สวยงามนะครับเปรียบเทียบนะครับวัตถุทางด้านขวานะครับใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็บิดนะครับจะเห็นได้ว่านะครับตัวนี้ก็ยังบิดได้นะครับในแกน x นะครับเพราะว่ามันมีนี่นะครับ geometry ตัวนี้เนี่ยสามารถบิดได้แต่เมื่อไหร่นะครับที่ผมนะครับจะบิดอย่างนี้นะครับในแกนอื่นนะครับบางทีนะครับมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลามันบิดนะครับมันไม่สวยเท่านะครับมันไม่เคิร์ฟมันไม่โค้งแบบนี้นะครับมันจะมีการหาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีgeometry มารองรับเพื่อที่จะบิดรูปทรงได้นะครับเหมือนกับรูปทรงทางด้านซ้ายนะครับอันนี้เป็นข้อควรจำเอาไว้นะครับในการเลือกนะครับ topology นะครับที่เราต้องการใช้งานนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเกี่ยวกับ Topology นะครับเวลาเราทำงานกับพวกลูกบอลหรือเป็น Sphere นะครับปกติแล้วเนี่ยใน Polygon Modeling จะมี Sphere อยู่3ประเภทหลักๆก็คืออันนี้เป็น Quad Sphere หรือว่าการนำลูกบาศก์นะครับมาใส่ซับ
ดีนะครับเข้าไปนะครับเพื่อให้มันมีความโค้งนะครับแล้วก็ใส่ cast modifier เข้าไปเพื่อให้มันกลายเป็นลูกบอลนะครับอันเนี้ยคือ Chord Sphere ตรงกลางนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า UV Sphere นะครับอาจจะเห็นว่า Edge Flow มันต่างกันนะครับอันดับสุดท้ายนะครับก็คือเป็น Icosphere นะครับก็คือจะเป็น Triangle นะครับมาต่อกันนะครับให้มันเป็นลูกบอลนะครับโอเคเมื่อเรารู้นะครับว่าเราจะนำงานชิ้นนี้ไปใช้กับอะไรนะครับผมเพิ่มซับ demodifier ลงไปให้ดูนะครับผมใส่ไปซับที่2นะครับโอเคอันนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเรามาดูนะครับด้านซ้ายสุดนะครับจะเห็นว่ามันมีการซับออกมาได้นะครับสวยนะครับถ้าจะมีปัญหานะครับมันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับที่มันเป็นนะครับ Edge Pole นะครับถ้าเราใส่ซับไปเยอะๆในบางครั้งนะครับเห็นไหมครับมันจะมีอาการ pinching เกิดขึ้นได้นะครับแต่อันเนี้ยบางครั้งเรามองไม่เห็น อันเนี้ยแสดงมองไม่เห็นแต่ในบางกรณีนะครับมันอาจจะเกิดได้ถ้าเราใช้เป็น Cross-Sphere โอเคมาถึงอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับเป็นนะครับ Sphere ตรงกลางหรือว่า UV Sphere นะครับเวลาเราใส่ซับดีลงไปแล้วเนี่ยอันนี้เกิดอาการ pinching นะครับเพราะว่า topology ด้านบนนะครับมันเป็น triangle นะครับเวลามันซับเข้าไปนะครับมันจะเกิดเป็นแบบนี้นะครับอันเนี้ยเป็นปัญหานะครับที่มือใหม่หลายคนเจอกันบ่อยมากเพราะว่าใช้เป็น UV Sphere นะครับในการทำงานนะครับโอเคด้านขวามาดูนะครับ Icosphere เวลาซับออกมาเห็นได้ชัดเจนว่ามันไม่กลมนะครับแล้วก็มี topology ที่ไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่นะครับหมายความว่ามันจะเกิดอาการ pinching ได้ง่ายมากนะครับ ถ้าเราถึงแม้เราเพิ่มมานะครับ level ของ subdivision surface ไปเนี่ยมันก็ยังไม่กลมสวยเหมือนนะครับ Sphere ทั้ง2อันแรกนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่า Icosphere นะครับจะแย่นะครับเราต้องดูนะครับว่าเราอยากจะเอานำไปใช้งานกับอะไรที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับ เรามาดูนะครับ Triangle นะครับมีแค่80นะครับตัวนี้มี440นะครับตัวนี้ก่อนซับมี192นะครับจะเห็นว่าถ้าเราอยากจะลดนะครับจำนวนนะครับ Polygon นะครับ Icosphere ก็เป็นอีก1ตัวเลือกที่ดีเวลาเนี่ยเราซูมมาด้านนอกเนี่ยระยะห่างเนี่ยเราแทบมองไม่เห็นเลยเนี่ยว่ามันมีความเหลี่ยมนะครับ อันเนี้ยสำหรับพวกงานsimulation ที่ผมทำใน Geometry Nodes นะครับผมจะใช้ Icosphere นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ซับลงไปเลยเราทำเป็นอย่างเงี้ยให้triangles น้อยนะครับเวลามันคำนวณนะครับsimulation เนี่ยมันจะลดภาระของเครื่องไปได้มากนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับของวิดีโอนี้ผมจะเปรียบเทียบนะครับ topology นะครับของทั้ง2วัตถุนะครับเจาะช่องวงกลมเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีการเรียงนะครับของ topology ที่แตกต่างกันด้านซ้ายนะครับ topology นะครับจะใกล้เคียงกับคำว่าอุดมคติเพราะว่ามันเป็นลายตารางนะครับหมากรุกนะครับที่มีระยะห่างนะครับของ edge ที่
เท่ากันแล้วก็สวยงามครับส่วนนะครับด้านขวานะครับจะเป็นนะครับการinsert นะครับแล้วก็ใช้นะครับ loop tool แปลงเป็นวงกลมก็จะได้เป็น topology ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับอันเนี้ยมือใหม่หลายคนนะครับน่าจะใช้ทางด้านขวากันบ่อยนะครับโดยไม่ทราบว่ามันส่งผลนะครับต่ออ่าโมเดลของเรายังไงนะครับโอเคเวลาเราทำอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมจะนะครับนำไปใส่นะครับเป็น array modifier ก็คือนะครับ copy นะครับให้มันต่อกันแบบนี้นะครับโอเคเมื่อมันต่อกันแล้วนะครับนี่ลายสวยนะครับส่วนทางด้านขวานะครับเห็นไหมครับดูเส้นก่อนนะครับโอเคแล้วผมก็ใส่นะครับ simple deform เพื่อทำเป็นทรงกระบอกนะครับ อันนี้เป็น modifier ง่ายๆที่น่าจะใช้การประจำอยู่แล้วนะครับอันดับสุดท้ายนะครับผมก็จะนะครับเพิ่ม solidify modifier แล้วก็ใส่ subdivision surface ลงไปนะครับเราก็จะได้เป็นทรงกระบอกแบบนี้ขึ้นมาอันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับผมจะปิด optimal display นะครับก็คือจะให้มันโชว์นะครับเส้นที่ซับแล้วนะครับ เราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าวัตถุนะครับทางด้านขวานะครับมี edge pole นะครับอยู่เยอะมากนะครับ edge pole ก็คืออ่าเส้นนะครับที่มาบรรจบกันนะครับอย่างเช่นมาบรรจบกันตรงกลางแบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า edge pole ก็คือมีมากกว่า4นะครับหรือน้อยกว่า4นะครับก็จะเรียกว่า edge pole มันหมายความว่าไง edge pole เนี่ยเวลาเราเพิ่มนะครับเห็นไหมครับ loop cut นะครับมันจะวนอยู่วงกลมแค่นี้นะครับหมายความว่ามันจะโฟลว์นะครับได้ไม่ดีและมันจะเกิดปัญหาอาการ pinching ได้ง่ายกว่านะครับอย่างเช่นตัวนี้จะเห็นว่าผมสามารถเพิ่ม loop cut ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับแล้วเวลามันเกิดเวลาเราทำการ deform นะครับมันจะ deform ได้สวยมากกว่าเรามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะครับเราต้องเปลี่ยน Matcap นะครับอันดับแรกเปลี่ยนเป็นนะครับ Studio Light อันนี้จะมีอยู่ในโปรแกรม Blender อยู่แล้วนะครับเรามาดูนะครับโอเคดูแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนนะครับอันนี้จะเป็น Matcap นะครับที่ผมเอามาลงเพิ่มนะครับอันนี้ยังดูอาจจะเห็นว่ามันมีการ reflect นะครับของแสงที่แตกต่างกันจะเห็นว่าทางด้านซ้ายนะครับมัน reflect ได้เนียนกว่านะครับเราเปลี่ยนอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับดูเส้นตรงนี้นะครับอันเนี้ยเป็น Matcap นะครับStudio Light เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเช็คนะครับอาการ distort ของพื้นผิวได้ง่ายกว่าเรามองดูนะครับเนี่ยจุดนะครับของ Edge เห็นไหมครับมันมีอาการ Edge Pole เนี่ยมีอาการ distort มากกว่านะครับรูปทรงทางด้านซ้ายที่ผมทำ Edge Distribution แล้วก็ Edge Flow นะครับที่ดีนะครับโอเคเมื่อเราทราบพื้นฐานนะครับในการเลือกใช้ Topology และความหมายของ Topology ที่ดีไปแล้วนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะตอบคำถามได้ว่าเราเนี่ยจะใช้ Topology แบบไหนในความหมายอีกหนึ่งอย่างนะครับถึงแม้นะครับวัตถุทางด้านขวาเนี่ยจะมีedge flow ที่ไม่ค่อยดีแล้วก็มีนะครับ Edge Pole นะครับแต่
ในบางครั้งถ้าเราอยากจะเพิ่ม detail นะครับแบบนี้ ผมสมมุตินะครับอยากจะเพิ่มเป็น detail แบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ ผมก็ต้องมีการ redirect นะครับของ Edge ใหม่เพื่อให้สามารถเพิ่ม loop cut เป็นวงกลมได้แต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถทำได้เลยเพราะว่าตัวTopology พื้นฐานมันเป็นวนลูปวงกลมอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยก็คือเราต้องทราบว่าเราจะเอาชิ้นงานเนี่ยไปทำยังไงแล้วเราจะวางแผนเพิ่มรายละเอียดยังไงเราถึงรู้ว่าเราควรจะเดิน Topology ยังไงนะครับ ผมจะปิดท้ายวิดีโอนี้ด้วยนะครับโชว์นะครับอันนี้เป็นงานฝึกแรกๆเลยนะครับที่ผมเรียนรู้เกี่ยวกับ Topology นะครับผ่านนะครับการทำทั้งนะครับ SUBD Workflow แล้วก็ Boolean Workflow หรือว่า Direct Polygon Workflow นะครับอันเนี้ยดูผิวเผินนะครับอ่างานเรนเดอร์อย่างเดียวให้ดูนะครับอันเนี้ยให้ลองเดานะครับเป็นงานที่ผมขึ้นใน Workflow ไหนอ่า จะเปิด wireframe ให้ดูนะครับโอเคเห็นไหมครับอันเนี้ยก็คือเป็น Boolean workflow ผมทำการ Boolean ลงไปเลยไม่มีการแก้ไข topology ใดๆทั้งนั้นนะครับแต่ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยผมก็สามารถเรนเดอร์ออกมาได้ดีแล้วก็ถ้าดูคร่าวๆเนี่ยก็แทบไม่มีปัญหา shading เลยนะครับ อันเนี้ยก็เป็นน่าจะเป็นคำตอบให้กับหลายๆคนได้ว่าเราจะเลือกนะครับใช้ Topology ยังไงให้เหมาะสมกับงานนะครับไม่จำเป็นนะครับว่าเราต้องไปทำ Topology กับตัวงานให้ไปอยู่ในอุดมคติอย่างเช่นเราจะเรนเดอร์แค่เป็นฉากใหญ่ๆมีอ็อบเจกต์เยอะๆนะครับ ใส่นะครับ Topology เข้าไปแบบว่ามี Edge Flow มี Edge Distribution ที่ดีPolygon เนี่ยมาเพียบเลยอย่างงี้อะมันก็จะทำให้การคำนวณนะครับหรือการเรนเดอร์ช้าลงนะครับแทนที่ว่าเราก็สามารถนะครับในเมื่อมันเป็นฉากใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราซูมไปดูรายละเอียดนะครับเราสามารถเลือกนะครับงานที่มี Polygon น้อยๆมี Triangle นะครับ ไม่ต้องมาแคร์นะครับว่ามันต้องเป็นควอตเสมอนะครับเหมือนอย่างงานตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้แคร์นะครับว่าทุกเนี่ยมันจะเป็นควอตไปเสียทุกตำแหน่งเพียงแค่ว่าเราดูเนี่ยเวลาเราโชว์ผลงานนะครับเราดูผลงานสุดท้ายนะครับอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่อง shading เนี่ยผมก็แค่แก้นะครับเพื่อให้มัน shading อย่างเงี้ยแก้ไปนะครับเนี่ยแค่เนี้ยผมโชว์แค่เนี้ย ก็แทบมองไม่ออกแล้วว่าผมอะขึ้นใน workflow ไหนเพราะว่าภาพ render เนี่ยมันออกมาดูสวยอันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนอกเหนือจากการเรียน Topology นะครับเราเรียน Topology เรียนพื้นฐานเรียนให้รู้ว่ามันอ่าสามารถนำไปใช้ได้ยังไงนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเดินตามกฎของ Topology ที่ดีเสมอนะครับเราตอบคำถามอ่าของตัวเองให้ได้ก่อนนะครับเราถึงจะเลือกใช้นะครับ Topology กับงานที่เราต้องการทำได้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ